เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เด็กในโรงเรียนไม่มีใครรู้สีบุญเรืองเมืองนรกพวกนี้โดนเรียกตัวเขาห้องปกครอง ขอความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายด้วยเพราะว่าคนไม่รู้ก็คือคนไม่ผิดนะครับกูเห็นด้วยจริง มึงจะเชี่ยอะไรกับคำว่าแมวหนาวะ แมวชื่อแม่กูสัตว์ เป็นเนี่ย ไอ้ยันนี่มาหมัด สรุปจะได้รักกันไหม ได้รักแน่นอน แต่รักข้างเดียวปะ ไม่ข้างเดียว สุดท้ายเธอก็รักเขานี่ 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 เธอก็รักเขานี่ สวัสดีชาวแมงโกซีโร่พวกเราโวยกันอยู่พาร์ท สวัสดีครับ เงินอนุภาพครับ ช่วงนี้ปรุงจืดว่ะปรุงจืดแทนไหม จืดแล้วอ่ะ สวัสดีครับโอทาราธรครับ period สวัสดีครับต้นหลิวครับ เป็นแมวน่ารัก สวัสดีครับบีเวอร์ครับอยู่ไม่ไหวเฮ้ยอยู่ไม่ไหว สวัสดีครับพายครับ กูไม่อยากอยู่ กูไม่อยากอยู่ ก๊อฟ ไม่ผมคิดก่อนคุณน่ะ อ๋อมาถึงก๊อฟ อ๋อกอล์ฟ สวัสดีครับกอล์ฟพัสธรครับ ยิ้มแฉ่งครับผม ยิ้มแฉ่งเชิญยิ้มนะฮะเชิญยิ้มครับก็ต้นพัดได้ฝุ่นนะครับก็เป็นเรื่องราวที่ได้ฝุ่นเนี่ยเห็นผีนะครับ เดี๋ยวนะมึงอย่ามาแย่งเรื่องกู เป็นเรื่องราวนะครับที่ต้นฟ้าเนี่ยแอบชอบไต้ฝุ่นมา 6 ปี เดี๋ยวนะของกูพี่ ครับก็เป็นเรื่องราวที่ต้นฟ้ากับไต้ฝุ่นก็เป็นเพื่อนข้างบ้านกันนะครับแล้วทีนี้ไต้ฝุ่นเนี่ยแอบชอบต้นฟ้ามากเรียกได้ว่าข้างรักครับ ไม่ได้ชอบขนาดนั้นครับ นั่นแหละครับแต่ผมว่าชอบ ไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ผมว่าชอบ แล้วใช่แล้วเขาก็ตามมาหาผมที่เชียงใหม่นะครับแล้วเขาก็มาแอบตามจีบผมแล้วสุดท้ายเราจะไปรักกันยังไงก็เดี๋ยวรอดูนะครับ สวัสดีครับดาวตกนะครับ ก็เรื่องราวของเราครับ เราย้ายไปอยู่ในหอที่ราคาถูกครับ เพราะว่าไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ เพราะว่าผีเยอะ ทั้งหอก็มีแค่พี่อาทิตย์ที่อยู่ห้องข้างๆเรา แล้วเขาก็ตื้อเราบ่อยมากครับ ชอบมาเคาะประตูห้อง ให้ช่วยอันนู้นช่วยอันนี้ ซึ่งแบบก็แอบน่ารำคาญครับ เฮ้ยเกินไปดาว แล้วก็แต่เราก็อยากช่วยครับ โอ้ เพราะว่าเห็นแก่ว่าเป็นเพื่อน เป็นเพื่อน เป็นแก๊งเดียวกับแบบพี่ของเพื่อนเราครับ เราไม่ชอบเหรอฮะ ฮะ ก็ไม่รู้ครับ อยากรู้ก็ต้องไปดูครับ The Sun from Another Stars VTV only เพื่อนสองคนที่เป็นเพื่อนที่สนิทกันที่มีการเริ่มต้นกันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะอีกคนนึงปากไม่ดีใช่ครับแล้วสองคนก็ได้ทำความรู้จักการพัฒนาความสัมพันธ์กลายเป็นเพื่อนสนิท แต่มีอีกคนหนึ่งคิดไม่ซื่อ แล้วในด้วยความมาเฟียคุณไปพบรักกับเขาแบบได้ยังไง เพราะว่าผมไปต่อยตีพวกอันธพาลแถวบ้านเขา บ้านของบ้าน ที่แบบชอบมากวนเวลานอนอื่นอะไรเงี้ย อ่า เราก็เลยแบบกางสักหน่อยแล้วเนี้ยเราได้แผลมาแล้วเขาเห็นไง แล้วคุ กู ณไป ก็ ห ช ลอ วน ก ไปงั้นแหละกูแค่เบลาดีนจะหมดอายุ เพราะอันนี้ฟังไม่ขึ้น สรุปจะได้รักกันไหม ได้รักแน่นอน แต่รักข้างเดียวปะ ไม่ข้างเดียว สุดท้ายเธอก็รักเขานี่ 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 เธอก็รักเขานี่ เห็นว่าตอนเด็กๆเราก็เป็นเด็กที่แบบค่อนข้างที่จะแบบว่าเกเรแล้วก็ไม่ได้เกเรแบบต่อยกับคนแต่ว่าแบบเป็นเด็กแสบอะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนกับว่าป้องกันบ้านแล้วคือมันก็เป็นการบ้านที่แบบว่าค่อนข้างซีเรียสนิดนึงอะไรเงี้ยครับตอนเช้าก็มารอสักพักตอนส่งไปปุ๊บคืออุ่นลอกยันแบบ6 โมงเช้าแล้วแบบสติหลุดแล้วแบบเขียนชื่อเพื่อนไปด้วยลืมเขียนชื่อตัวเองคือลืมไปเลยอะไรเงี้ยก็โดนจับได้ว่าแบบลอกการบ้านมาอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็แบบตลกนิดนึงเลยครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เด็กในโรงเรียนไม่มีใครรู้ แต่จะมีเฉพาะเพื่อนในห้องที่รู้อันนี้ต้องขอโทษจริงๆเพราะว่าแบบ
แย่มากตอนนั้น มันจะมีตึกหนึ่งเป็นห้องเรียนจะมีชื่อห้องอยู่ แล้วเราอ่ะก็เป็นคนที่แบบไม่อยากเรียนห้องนี้แล้วก็ไม่ชอบวิชานี้เฟสอะครับมันจะมีเช็คอินแล้วให้ลงชื่อที่ตั้งอะไรเงี้ยครับห้องเนี้ยเขาตั้งชื่อว่าห้องสีบุญเรือง เราก็เลยเอามาตั้งว่าสีบุญเรืองเมืองนรกแล้วก็โพสต์แบบโอ้ยเบื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เช็คอินแล้วเราก็ไม่ได้ดูเช็คอินเนี้ยนานมาก แล้วพอกลับมาเปิดทีนึงอะไอเช็คอินอันเนี้ยมันขึ้น 3-4 พันคนเช็คอินอะแบบเหมือนเราเป็นตัวเปิดคนแรกอะแล้วเด็กก็แบบเช็คอะไรอย่างเงี้ยเขาตอนนี้เขาอาจจะรู้แล้วล่ะครับเริ่ม มาจากนี่เองครับ พรุ่งนี้โดนเรียกตัวเข้าห้องปกครอง ตอนช่วงสมัยนั้นอะจะเข้ามหาลัยแบบอยากเรียนมชมากแล้วมันแบบรู้สึกว่าในโรงเรียนมันไม่พอจริงๆเราก็ไปเรียนแบบโดนเรียนไปอยู่ที่เรียนพิเศษเลยแบบทั้งวันแล้วก็เขาก็สอนติวข้อสอบอย่างเดียวเลยทำแต่ข้อสอบ เขาไม่รู้ด้วยว่าเราโดดเรียนหรอ เขารู้เขาก็เป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนนี่แหละที่แบบจบไปแล้วเขาก็เหมือนเขาเคยผ่านมาแล้วเหมือนกันที่ในโรงเรียนนะ จริงๆที่เล่ามาก็มีเกือบหมดแหละที่ทำมาเพราะผมเรียนโรงเรียนชายล้วนใช่ไหมแต่หลักๆที่แบบว่าจำได้เนาะมันก็น่าจะเป็นเรื่องแบบการตีกันระหว่างแบบโรงเรียนอื่นนู่นนี่นั่นมาแล้วก็เสร็จปุ๊บว่ามันเป็นการตีกันที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียนอะไรเงี้ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าเข้มงวดเรื่องการแบบตรวจตรามีทหารมีนู่นนี่มีตำรวจด้วยเสร็จปุ๊บอันเนี้ยมันคือการตีกันที่แบบว่าค่อนข้างเยอะนิดนึงก็วิ่งไล่กันมีอุปกรณ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับทีนี้เหมือนมีพี่ทหารมา แล้วก็ลงมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บวิ่งไล่ตามถือกระบองอะไรเงี้ยทุกคนก็วิ่งหนีกันผมจำได้ว่าผมก็วิ่งเข้าไปมหาลัยไปทำเนียนๆแต่ก็ยังมีเจ้าหน้าที่เขาเดินตามมาตรวจเสร็จปุ๊บผมก็แบบกูจะรอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนึกว่าจะรอดแล้วก็มีคนหนึ่งเดินเข้ามาเนี่ยไปรวมตัวกับเพื่อนข้างหน้าเลยอะไรเงี้ยผมก็ด้วยความที่ตอนนั้นมันเริ่มอยากจะเป็นนักแสดงละก็เลยเนียนไปบอกว่าอ๋อเปล่าเลยครับผมมาหาพี่ครับเนี่ยพี่ผมเรียนอยู่นิเทศแล้วก็แบบนิเทศเขาเหมือนเขาแบบว่าเห็นคนอื่นก่อนเขาเลยแบบโอเคไปหาพี่นะแล้วอย่ามาเดินแบบทะเลทลายอะไรเงี้ยรอดเป็นเรื่องที่แบบว่ากูรอดได้ไงวะตอนนั้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอยากให้มันเกิดเท่าไหร่ครับผมอยากเกิดเลยจริงๆ ผมก็เคยโดดเรียนเหมือนกับทุกคนนะครับช่วงแบบประมาณมต้นเนี่ยคือเป็นช่วงที่เราเพิ่งขึ้นมาม.1 ใหม่มันจะมีคาบเขาเรียกว่าโฮมรูมตอนท้ายซึ่งผมมันรู้สึกในใจว่าไอ้โฮมรูมนี่มันมีไว้ทำไมไม่จำเป็นสำหรับเราอะไรเงี้ยครับเราก็เลยชวนเพื่อนโดดกันดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเราเรียนจบแล้วเนื้อหาที่ควรเรียนจบแล้วเหลือแค่โฮมรูมตอนท้ายสักพักหนึ่งเขาก็เพื่อนผมก็โทรมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไอ้เมื่อมึงต้องรีบกลับมาด่วนเพราะว่าอาจารย์เขาเข้มมากเขาเช็คชื่อแล้วถ้าเกิดว่าไม่กลับมาจะโดนคัดแบบคัดลายมืออะไรนะครับพันจบผมตกใจอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมดื้อผมก็คือแบบไม่จริงหรอกมันเพราะมันเป็นวิชาโฮมรูมอะไรเงี้ยมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นผมก็เลยสู้ก็ไม่กลับเลยครับผมก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนไปจนตอนเช้าเขาเรียกไปพบผมต้องคัดจริงๆครับแต่จะไม่ถึงพันประมาณแบบ400-500จบนายพัศพลจะไม่โดดคาบโฮมรูมอีกแล้วครับเลยครับพันจบแล้วผมรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ที่หนักมากสำหรับผมเพราะว่าถ้าโดนตีครับมันเจ็บแป๊บเดียวมันต้องคัดเนี่ยฮะปวดนานใช้เวลาเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยครับไม่กล้าโดดอีกเลยจะโฮมรูมจะอะไรไม่กล้าโดดอีกเลยครับจะมาบอกน้องๆนะฮะไม่ดีครับโดดเรียนนะไม่ดี อย่าโดดเรียนกันนะครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ เอาให้มันเนียนๆอ่ะ พายอันนี้จะเป็นคนดีที่สุดในแก๊งนี้ ผมไม่มีเรื่อง ใช่ เสียหายเลยใน พายจะเป็นฟิลแบบเรียนจนสลบเลยป่ะ จริงตั้งแต่เด็กแหละเป็นคนที่แบบชอบเรียนมากแบบชอบเรียนแบบไม่เรียกว่าไม่เคยโดดเรียนไม่มีเรื่องเสียหายไม่ทะเลาะกันไม่เข้าเรียนสายไม่มีอะไรเลยมันก็เลยแบบไม่มีเรื่องให้เล่าอย่างเงี้ยเรื่องเสียหายในโรงเรียนผมศูนย์ เป็นเด็กดีมากๆ ดีมาก หายากมาก ศูนย์ใช่ก็ล่าสุดคือซีรีส์ผมอ่ะได้กลับไปถ่ายที่โรงเรียนตัวเองใช่ไหมแล้วอาจารย์ก็เจออาจารย์บอกว่าโตมาดีนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะอาจารย์ก็จำได้ด้วยความที่พอมันเด็กเรียนอ่ะอาจารย์ก็ชอบใช่ปะล่ะเพราะว่า แต่จริงเขาเป็นคนมีระเบียบวินัยมากนะ จริงกับ ใช่ สุดๆอ่ะ สำหรับตลอมองเขาว่าเป็นครอบครัวครับ เพราะว่าถึงครอบครัวนี้มันจะใหญ่มากอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงแต่ว่าเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าไม่มีเขาก็เราก็ไม่มีเราเล่นถ้าไม่มีคนดูก็คือเล่นให้ใครดูอะไรอย่างเงี้ยเขาคือเหมือนเราให้เกียรติเขาอะครับเขาคือคนดูเขาคือคนที่เป็นแรงอีกหนึ่งแรงที่ช่วยดันเราขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับเราอยากจะขอบคุณให้ครบทุกคนแต่ว่ามันก็อาจจะไม่หมดแต่ก็ทำเต็มที่ที่สุดในเวของเรา จากวตลเลยแหละ วตล ใช่คือต้องบอกว่าชื่อด้อมเป็นอะไรที่ยากมากนะครับสำหรับการตั้งอะไรแล้วก็อยากให้มันมีความง่ายที่สุดมีความแบบ
สามารถพูดได้ง่ายที่สุดเลย ตอนแรกก็มีหลาย ๆ ชื่อที่คิดไว้ แต่ว่าพอทำรู้สึกว่าไม่เวิร์กจริง ๆ มันไม่ควรที่ต้องคิดเยอะขนาดนั้น อยากให้เป็นอะไรที่มันเห็นแล้วมันสามารถสื่อได้ถึงเราสองคนง่าย ๆ ซึ่งผมก็เขียนบวตลบัวลอยอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็เป็นบลก็เป็นบวตลเป็นคำย่อ เอามาย่อให้กันแล้วกัน แล้วก็รู้สึกว่าบัวลอยมันจะมีหลากหลายสีสันเนาะ ถ้าคู่เราก็จะเป็นความแบบน่ารัก ความแบบสดใสอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเข้ากัน หลังจบงานเราก็เลยโพสต์ขอบคุณชาวบัวลอย บัวลอย แฟนคลับงงว่าคืออะไร คืออะไรอ่ะ จะเอาชื่อนี้จริงๆหรอ หรือยังไง ต้องเรียกอะไรยังไง คุยไปคุยมาเมนชั่นไปเมนชั่นมา ติดอันดับทวิตไปเลย งงไปเลยว่าแบบใช่ คือบางคนก็จะแบบบัวลอยมีดราม่าอะไรก็รอร้านไหนจ๊ะ ก็เลยงงเหมือนกัน ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่ามันก็แปลกดี น่ารักดีอะไรอย่างงี้ อ๋อชื่อน้องของเรานะครับ ก็ชื่อว่า เฮ้ย เอาเลยเหรอ คือโอ๊ตอะหมายถึงว่าโอ๊ตคิดว่าโอ๊ตกับพี่เงินน่าจะเป็นคนที่ energy เหมือนกันครับหมายถึงว่าวิธีการ treat คนเหมือนกันที่โอ๊ตสังเกตพี่เงินมาโดยตลอด คือโอ๊ตไม่ได้มองแฟนคลับว่าเป็นแฟนคลับขนาดนั้นเพราะบางทีเราเกรงใจมากๆอะไรเงี้ยครับเรา treat เขาเหมือนเป็นครอบครัวที่เหมือนเป็นพี่น้องพี่ชายน้องชายอะไรเงี้ยครับเพราะบางทีเวลาเราพิมพ์ขอบคุณหลังงานเสร็จเราจะแบบบางทีก็เขินที่จะพิมพ์ว่าพี่แฟนคลับเราดูแบบอดทำไมอดแบบลุกโซดาราจังเลยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็อยากจะพิมพ์เป็นพี่น้องๆที่มาหากันมากกว่า แต่ว่าถ้าเกิดให้มองภาพรวมคาแรคเตอร์ครับโอรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะหลากหลายเหมือนกันนะครับแต่รู้สึกว่าเป็นอินโทรเวิร์ตเหมือนกัน คิดแบบเนี้ยแบบหมายถึงว่าเวลาไปงานรู้สึกว่าทุกคนแบบมีมารยาทมากๆแบบลูกค้าที่จะให้ฟีดแบ็กมาว่า แฟนคลับน่ารักมาก แฟนคลับน่ารักมาก นั่งกันเป็นอะไรแบบนี้ แฟนคลับน้องๆแบบเป็นอินโทรเวิร์ตมากเลยค่ะแบบแต่โอรู้สึกว่าเขาอะแบบแค่รู้สึกว่าเขาให้เกียรติสถานที่กับ ใช่ ให้เกียรติงานแล้วให้เกียรติเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่ใช่แค่คนไทยนะครับ อินเตอร์แฟนด้วยครับ ใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบขอบคุณครับที่แบบว่าน่ารักกับพวกเราเพราะพวกเราก็แบบดีใจเหมือนกัน ใช่ครับแต่ตอนนี้ทุกวันนี้ที่แบบว่าเราคุยกับแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่การแบบทำเพราะหน้าที่แต่คือเราทำเพราะว่าแบบเรารู้สึกว่ามันก็เหมือนกับการที่เราคุยกับใครสักคนหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุยกับคนเนี้ยแล้วมันคอมฟอร์ตซึ่งผมตีว่าคอมมูนิตี้เนี้ยมันคือคอมมูนิตี้หนึ่งก็คือคนหนึ่งที่เราเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าสบายใจ ทุกครั้งที่เขากลับมาคอมมูนิตี้นี้เขาจะมีความสุขทุกครั้งไม่ว่าเขาจะคุยอะไรก็ตาม หรือแบบจะคุยเล่นแซวเล่นกัน ผมก็มองว่าแบบทุกคนก็มาด้วยรอยยิ้มมีความสุขอ่ะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่แบบว่าเฮ้ยเราจะเข้าไปแล้วเราจะไปเอนจอยกับพวกเขานั่นแหละ รู้สึกว่าเหมือนเซฟโซนมันเขาไม่จ้าเราเลย แล้วเขาซัพพอร์ตในทุกๆอย่างที่เราอยากทำแบบอยากแต่งตัวยังไงอยากแต่งหน้ายังไงอยากลุคแบบไหนอยากทำอะไรคือทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ without judging อ่ะเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ อยู่ในช่วงประมวลผลเก็บข้อมูลอยู่ เออ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเพิ่งจะได้ออกอีเวนต์แบบ จริงๆจังๆเยอะขนาดนี้ เจอแฟนคลับแต่ว่าที่ผมสังเกตแฟนคลับค่อนข้างเป็นคนพูดเก่ง ใช่ใช่ พูดเก่งมาก ชวนคุยเก่งมาก ชวนคุยเก่งอ่ะคือแบบว่า ไม่ให้เราเหงา พูดเรื่อยเปื่อยอ่ะคือพูดได้แต่พอจะให้พูดจริงๆแล้วเหมือนชอบคิดคำไม่ออกเหมือนเขาก็คอยชวนคุยตลอดแบบอะไรคุยให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ผ่อนคลายปะ ผ่อนคลายขึ้น ผ่อนคลาย ใช่เหมือนแฟนคลับก๊อฟกับพายชอบเหมือนชอบอยากให้ก๊อฟ ชอบอยากให้ก๊อฟเป็นเมฆ ชอบจะเป็นก๊อปพาย แต่ว่าไม่ใช่แค่แฟนคลับหรอกบางทีอ่ะคนในออฟฟิศก็จะแบบว่าเรียกสลับกันตามก๊อฟพายให้หน่อย ใช่มันเป็น นี่ก็จะบอกว่าไม่ได้ต้องพายก๊อฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเรียกสลับไปสลับมา มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่สมัยแบบก่อน เข้า ฟอ มา ร์เวอ แร ร์ กๆแล้วใช่ ใช่ แต่แฟนที่แฟนคลับเราหลากหลายนะ หลากหลายมากแต่ส่วนใหญ่มีทั้งตัวแรงตัวเบาเสริมกันไป ตัวแรงนี่ไม่ใช่แรงอย่างนี้คือแรงไปถึงแบบ แต่งตัวอะไรปรุงจัด แต่ง ปรุง ตัว จัด แรงปรุงจัด บางทีคือมาแบบเฮ้ยอะไรอ่ะงานเดียวกันปะเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมันแบบมันสร้างภาพจำให้ตัวเองได้อะไรเงี้ย ใช่ หรือแม้ถ้าเกิดคนที่เบาก็คือเบาไปเลยแต่เราก็ยังจำเขาได้นะเพราะแบบรู้สึกว่าคนนี้น่าเอ็นดูอ่ะแบบน่าเข้าไปคุยด้วยเพราะว่าเขาจะดูอินโทรเวิร์ตหน่อยๆอะไรเงี้ยแบบให้เขารู้สึกว่ากล้าพูดดีกว่าอะไรเงี้ยก็เหมือนว่าค่อย ๆ แบบละลายน้ำแข็งอะไรเบรกไอซ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยไปอะไรเงี้ยคือส่วนตัวเราสองคนเองอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งมากหรอกแต่แบบ ชอบหยุ่มกัน แบบเฮ้ย ชอบหยุ่มกับชอบหยุ่มกับแม่ ตั้งโต๊ะแถลงตำนานนี้มีที่มาก็คือมีหลายเรื่อง
ประเด็นมากครับก็มีเรื่อง edit วิดีโอแบบยำเป็นเรื่องเป็นราวครับแต่ว่าเรื่องที่แบบ Talk of the Town ตอนนี้ครับคือแฟนคลับแบบว่าชอบบอกว่าโอ๊ตกับพี่เงินเลิกกันครับ อินเนอร์มาแรงด้วย ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้เลิกกันครับเราแค่บางทีโอ๊ตอาจจะ social detox หรือว่าแบบไม่ได้เข้าโซเชียลมีเดียครับแค่นั้นเอง ผมก็จริงๆเราก็ต้องไปใช้ชีวิตในแบบของเราบ้างครับ ถึงเวลาแล้วเราก็จะกลับมาคุยกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ แต่สุดท้ายแล้วคือไม่อยากบอกว่าเป็นการเลิกครับผม เพราะเราไม่มีการเลิกเป็นพาร์ทเนอร์แน่นอนครับ เราต้องเดินไปด้วยกันทั้งสองคนเราต้องจับมือกันจับมือกันมาขนาดนี้แล้วแค่นี้เราไม่ต้องกระทำหรอกอะไรนะครับ จับดีๆ ให้เหมือนคน จริง แบบอยากจับจริงๆอ่ะ bro ออกประเด็นตรงนี้ว่าไม่ได้เลิก ไม่ได้เลิกกัน ขอบคุณที่ให้พื้นที่สื่อครับ คือด้วยความที่ตอนเราชอบเป็นคนที่แบบว่า ให้มันมีอะไรคุยตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็เลยทำไงดีล่ะงอนไปเลย ให้มันมีการอุ๊ยทำไมล่ะอย่างนั้นอย่างงี้ให้คนเขาอยากรู้กลัวเขาเหงากันก็เลยสร้างเรื่องขึ้นมาเลย แต่ว่าสุดท้ายก็งอนจริงไงก็ยอมรับมาง อนจริงงอนเรื่องอะไรล่ะ ก็หลายๆเรื่อง ก็หลายๆเรื่องก็ อันนี้ใครก่อนคัดก่อนอันนี้จริงปะเนี่ยอยากรู้ จริงไหม ก็ โอ๊ต มีบ้างทำงานด้วยกันมาโอ๊ตยังเคยงอนพี่เงินเลย มันก็มีบ้างมันก็มี ก็งอนแบบว่าโอ๊ตบอกแล้วว่าโอ๊ตไม่ชอบเดินโอ๊ตเดินได้มากสุดวันละ39แต่ก้าวที่31พี่เงินต้องอุ้มแต่พี่เงินไม่อุ้มก็เลยงอนนี่ก็งอนเลย ส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องแบบว่าทั่วๆไป อ๋อเลิกไป กลับมาที่ต้นหลิวงอนอะไรบีเวอร์ ก็จะเป็นแบบประมาณแบบว่าฉันทำอันนี้เธอไม่เห็นหรอ นี่เห็นไหมล่ะ เธอไม่เห็นอันนี้ เธอไม่เห็นนะ ผมต้องขอความเป็นธรรมต่อ นี่อีกแล้ว ต่อพี่ๆแฟนคลับแม่ๆทุกคนด้วยครับ บางทีนะฮะ ผมเองนะครับ ก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าผมไม่เห็นอะไรเลยผมก็ไม่เห็น ใช่ ขอโทษครับ มันจะมีวันที่เราอยากจะโซเชียลดีท็อกบ้าง เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะดีต่อตัวเรามากขึ้นอะไรเงี้ยครับทีนี้ผมก็ไม่เห็นหรอกว่าเขาโพสต์ไม่โพสต์อะไร หรือบางทีผมก็เข้าไปเล่นผมก็ออกเลยอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ตามต่อ ไม่แต่เหมือนกัน พอเราเริ่มรู้แล้วว่าเนี่ยอันนางอนแน่เราทำยังไง ผมไม่รู้ครับนี่แหละประเด็น ผมไม่รู้ครับนี่แหละประเด็น ขอความเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายด้วย เพราะว่าคนไม่รู้ก็คือคนไม่ผิดนะครับคนผิดก็ผิดนิดนึง ผิดที่ไม่รู้ กูถือว่า ใช่ไหม กูเห็นด้วย จริง กูไม่รู้เหมือนกัน ใช่ไหม ทำไม่ได้ไงโอ้ คือมันไม่ถูกต้องไงคือบางทีมันต้องดูหน่อย งอนเรื่องอะไรล่ะ ท็อปสไลด์แฮนด์ผิด ไม่ได้คุยกับเรื่องอะไร เรากลับกันไหม เรื่องอะไร เราก็จะเอาคืนบ้าง ฝันลายเควาบิ เดี๋ยวไม่ เจ พูด อเลย ต่อเล่น ทำไมพาถึงเป็นฝันร้ายอ่ะ เพราะว่าผมอะชอบเล่นไงแบบว่าอย่างตอนสงกรานต์ก็เล่นกับโอ๊ตอย่างเงี้ยแล้วโดนพี่เงินบอกพรบออกห้ามเล่นสงกรานต์ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนด้วยความที่พอมันเป็นเพลงเนาะเราก็แบบก็เล่นตามเพลงอะไรเงี้ยของจับของทัช กูยืนหัวโดอยู่ มาจับประทัดกูสิ เฮ้ยอยู่เลย ไม่ก็เราจับไปแล้วแต่นายไม่เล่นตาม ดูเล่นตัวทำไมล่ะ กูมันไม่เป็นอย่างนี้ไง นายฟังนะนายเขาเลือกระหว่างนายโอ๊ตและพี่เอิร์ธนายคิดว่าเลือกใครหรอ ไม่ต้องบอกว่าพายจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าชู้นะทุกคน พายเพลย์บอยมาก จริงๆนะฮะทุกคนสังเกตได้เลยนะครับไปดูเอาคลิปเนี่ยไปลงใน TikTok ได้เลยนะฮะจะเริ่มที่ต้นหลิวก่อนนะครับต้นหลิวนั่งตักนั่งอะไรว่าไอ้ อันนี้เห็นกับตาจริง แล้วอันนี้ก็ไม่ขัดไม่ขืนอยากรู้ทำไมถึง อันนี้ก็เห็นจริงเหมือนกัน ไขื แต่ทำไมเราไม่ไปขายเพื่อนเขา อ๋อโอเค ปิดการแถลงของเพลงแค่นี้นะ ทำไมปากหยิบใส่กล้องเลย Catch me if you fan สำหรับบทนี้พี่ให้นะ แล้วนี่มายังไงครับ ก็เรียกรถมาครับ งั้นกลับกับพี่ฟ้าไหมครับ ชัดเจนซะเลยก่อน โอเค ต้นไฟใต้ฝุ่นคัด1 เทค 1 action แล้วนี่มายังไงครับ
เรียกรถมาครับ กลับกับพี่ฟ้าไหมครับ กลับกับพี่ฟ้าไหมครับ พี่ฟ้าจะไปส่งที่หอเหรอครับ ไปค้างห้องพี่ฟ้าไม่ได้หรอครับ ก็เราเป็นแฟนกันแล้วนี่ครับ ก็เราเป็นแฟนกันแล้วนี่ครับ เป็นแฟนแล้วไงเล่า จะหลบไปไหนล่ะครับ ไม่เอาด้วยหรอก ไปแล้ว ก็อยากใช้เว ลูก ลา หัว อยู่ ลู กับ ก แฟ หัว นนะ ลูกหัวเลยลูกหัวเดี๋ยวนี้ ถ่ายกระซิบเยอะมาก พี่มีทุกแบบ ก็อยากใช้เวลาอยู่กับแฟนนี่นะฝึกคิดอะไรเนี่ย ต้นฟ้าต้องค่อยๆเข้า เข้าไปใกล้ เข้าไป เลยฝุ่นอย่าให้เขาจบหนีไปเลย ฝุ่นเล่นตัว ผักๆ แต่ไม่ได้ดึงกลับมา ดึง ดึงกลับมาดึงกลับมา ดึงมาปึ๊บเอ้ย เข้าไปใกล้อีก ใกล้ อย่าขำต้นตาห้ามข แล้วฝุ่นผักออก ฝุ่นบ้าเหรอ แล้วเดินหนีไปเลย เก่งมาก อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าต้นฟ้าเวอร์ชันนี้เขาจะมีความกระเฮี้ยนกระหือรือ เวอร์ชันของปกติเนี่ยเขาทำไว้ดีมากนะฮะแล้วจะมีความแบบว่าทะนุถนอมเหมือนเด็กเล็กนะฮะแต่ว่าของเวอร์ชันพายจะมีความแบบไอเสืออยู่ข้างในยังมีความไทเกอร์อยู่ แต่ว่าโดยรวมแล้วโอเค เพราะว่าเรามีเวลาแบบซ้อมไม่เยอะมาก ใช่ สรุปนะครับเราสองคน ให้ ให้ครับ แมวผมให้รางวัล เฮ้ย อะไรอะไม่ชอบเหรอเหรอ แมว แมว แมวอ่ะ ชื่อแม่กูไอ้สัตว์ 3 2 แอคชั่น แมววันนี้หน่อยดิ วันนี้กูอยากจะฟีดแบ็กมึงอะเช็คฟีดแบ็กหน่อยดิ ไอ้แมว กูเห็นว่ามึงลังเลตอนยิงอะทำได้ดีมากอ่ะมึงกูให้รางวัลมึงอ่ะนี่แมว แมว แมว แมวให้รางวัล เก็บต่ออีกนิดนึงพี่ต้องคนตีนบ้าง แมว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  ยัดหน้าเลยยัดหน้าเลยยัด เฮ้ย หน้าเลย แมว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  เชี่ยไม่งสุดทนแล้วไอ้สัตว์รอชื่อพ่อชื่อแม่กูอีกนะ จัดการเดิน จัด หลัง การเลย เดินหลัง บ้องเป็นไงลากมา สามลากมาดึงออกมาเอาอีกเขาไม่ได้ในซีนอ่ะไอ้หนาวมึงทำอะไรวะ คือว่าพูดเลยอะไร เงินเฮียเงินเฮีย ไอ้ยันนี่มาหมัด มึงต่อยกูทำไมวะไอ้แมวมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ยฮะไอ้แมว กูอ่ะก็ถามมึงกับเป็นเฮียอะไร จะแรงหนาวว่าเขาแมวอ่ะ มึงจะเฮียอะไรกับคำว่าแมวหนาวะ แมวชื่อแม่กูสัตว์ นี่เขามากกว่านี้อย่าห้ามกูไอ้หนาโอ้ยอีนี่เอ้ย แล้วทำไม ครับดีเลยครับที่แบบว่าได้เห็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่อาจจะดิบเถื่อนมากขึ้นของแดนเหนือเดือนหนาวอะไรไหมล่ะ ชอบนะครับชอบสองคนเล่นเลย แต่ผมหักคะแนนโอ๊ตเพราะว่ามึงหันมาต่อยกูที่ยัง 1 2 3 พี่ให้นะ หยุด ขอโทษคือกูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เลยจริงเลย 3 2 1 action หยุด คุกเข่าเลยโดนทีมไว้ กูขอโทษ กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
กูรู้อยู่แล้วว่ามึงไม่ชอบแต่ก็อยากจะกอดมึงอยู่ดีอ่ะ ออกไปเลย ไม่เอานอนกอดมึงเถอะนะนะ ยังจะมาขออีก โอเคงั้นมึงก็ตีกูด้วยหมอนอันนุ่มๆอันนี้ก็ได้ ตีเลย หยิบหมอนเลยตีเลย ซัด โอ้ยกอดเขาไม่เอากอดเขากอดเขาแล้ว มึงต้องตีต่อไปก่อนเขา ไปก่อนเขาไปก่อนเขา ไปกับเพี้ยนไปก่อนเขา ไปก่อนเขาหมอนหล่น ไป กอดเพียที่กอด แล้วก็เลย ภาพรวมนะครับชอบมากเหมือนเป็นเคมีที่แบบว่าน่ารักมากไม่เคยเห็นแบบโมเมนต์เขาสองคน อันนี้จดไว้เขาคอมเมนต์อะ ใช่ แต่ว่ามีคะแนนนิดนึง เพราะว่าเราตกใจง่ายมากไม่มีความเป็นนี่เลยสเต็ปเค้ก เสร็จเค ฉันทำเหมือนเธอทุกอย่างเลยนะ การยืนการอะไรฉันทำหมดเลย โอเคกันให้ผ่านเอาเป็นว่า ถ้าเราแพ้แล้วรอบนี้เราก็ต้องโดนลงโทษนะสิ ใช่ อ๋อ งั้นก็โอเคมาเนี่ย 3 2 1 ให้ค่ะ ไม่ให้ เพราะว่าอยากให้โดนทำโทษ มามา แมวน้อย จุ๊บมะนาวจุ๊บเสือจุ๊บ แมวน้อยแมวน้อยแมวน้อยทุกเวิร์ก กอด แมวน้อย พี่เวิร์ ทั่ว กอด จุ๊บเมื่อไหร่ จุ๊บพี่เวอร์จุ๊บพี่เวอร์ จุ๊บต้นเหลว หนึ่งทีจุ๊บแก้มหนึ่งที จุ๊บต้นหลิว จุ๊บต้นเหลว เอาแก้มชนกัน จุ๊บบัวลอย จุ๊บย่างจุ๊บพี่เงินจุ๊บพี่เงิน ต้นเหลวทเวิร์ก ก็โดนกีหลังก็โดนกีหลัง ต้นเหลวตบน้องต้นเหลว เดี๋ยวปีว่าต่อยพี่เงินปีว่าต่อยพี่เงินหมดเวลาไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงครับ อันนี้ใช้เพื่อบันเทิงเท่านั้น มึงสนับสนุนคนแรกเลย ตั้งแต่ตบแล้วเมื่อกี้ ถ้าคุณมีคุณสมบัติเหล่านี้ พวกเราขอเบอร์ดิแฟนว่า คุณสำเนาถูกต้องว้าว ข้อแรกนะครับการที่คุณจะเข้ามาในด้อมนี้ได้ คุณต้อง energy บวกหรือยังครับ ใช่ครับ ส่วนข้อที่ 2 ก็ไม่ยากเช่นกันครับ คุณต้องรู้ว่าโอนและพี่เงินตอนเกิดร้องไห้คีย์ไหนครับเป็นแบบหรือเสียงโลบหรือ อ๋ เสี อย ง อันนี้ไม่ยากเลยอะโอ๊ตน่าจะคีย์สูงเลยอะฟิลมารายแครี ส่วนข้อที่ 3 ครับ ต้องชอบกินของหวานครับ เพราะว่าชีวิตขาดหวานไม่ได้ครับ ครับผม นี่แหละ ข้อแรกนะครับสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ ต้องขยันทำคอนเทนต์ เพราะว่าเราเนี่ยสร้างมีมให้คุณแล้ว คุณช่วยเอาไปตัดหน่อย ไม่งั้นมันจะสูญเปล่านะครับใช่ ส่วนข้อที่ 2 นะฮะ พวกคุณนะครับต้องรู้ว่าเราสองคนนะครับมีส่วนสูงที่ห่างกันกี่เซนติเมตรนะครับคือผมต้องบอกเลยว่าอันนี้เป็นคำถามที่ถ้าคนที่อยู่ในด้อมเราจริงครับด้อมบัวลอยไซเก้าเนี่ยนะครับถ้าคุณรู้จริงนะครับถ้าคุณอยู่จริงๆ คุณจะต้องรู้ อันนี้เป็นแบบว่าคำถามเบสิกแต่ถ้าไม่รู้ก็ลองทายดูก่อนได้ สำหรับข้อสุดท้ายนะครับ ต้องเป็น introvert แต่ติดตลก เราต้องสร้างสีสันให้กับด้อมของเราแล้วก็ ใช่ เพื่อนๆในด้อมนะครับ ใช่ เป็น introvert ได้ไม่ชอบคุยได้ แต่ว่าต้องเป็นติดตลก ติดตลกนิดนึงใช่ถึงแม้เราจะเงียบแต่ก็มีติดตลกนิดนึงให้เป็นสีสันโพซิชั่นมันพอดีเป๊ะเลยล่ะ ข้อแรกนะครับ คุณต้องเป็นคนตลกครับ แต่ไม่ตลอดต้องดูช่วงเวลา เรียกว่าตลกแบบมีกาลเทศะ เอ ต้องเป็นคนอัพแพดรุ่นใหม่ตลอดเวลาก็คือเขาเรียกว่าทันเทรนด์ ทันเทรนด์ใหม่ อย่างเช่นแบบกูไม่อยากอยู่อะไร เพราะเขาเป็นคนเทรนด์แบบทันเทรนด์ใหม่ ข้อสุดท้าย คุณต้องแต่งตัวน่าจดจำครับ ไม่ใช่จดจำนี่จด จดจ เนี่ยต้องมีแบบ มีคาแรค อิ เตอ ส ร์ เซอรี่แบบมีหมวกมีอะไรให้แบบให้ดูแบบอุ๊ยอ๋อฉัน ำ จำ มีสี คน บู นี้ ด ได้ มาหน่อย ใช่ อะไรอย่างเงี้ยต้องโดดเด่น ใช่ต้องมีความโดดเด่น ๆเสือ แมวไอแมว ก็แมว ไอแมว ปลาแมว ครับ ก็ขอบคุณที่รักกันนะครับ แล้วก็ขอให้รักแบบนี้ไปนานๆนะครับ ขอบคุณค่ะ เย้จบหนึ่ง ชีวิตมีเพียงแค่ 30,000 วันนะครับ ฉะนั้นถ้าอยากทำอะไรที่เป็นตัวเองก็ขอให้ทำให้เต็มที่แล้วก็มีแต่ความสุขนะครับ ผมก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่เสมอ เหมือนที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกินตอนที่อยากกินนอนตอนที่อยากนอนนะครับ และขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามามีความสุขทุกวัน ครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นโพลอะไรก็แล้วแต่ก็ขอบคุณครับที่รับการโพลแดนซ์ก็ได้ครับ แล้วก็เห็นทุกอย่างครับ ตามตัวสอบความเคลื่อนไหวทั้งหมดครับ ไม่พูดไม่ได้แบบแปลว่าไม่เห็นแล้วก็ ตำรวจเห็นทุกอย่าง เห็นทุกอย่างจริงๆครับไม่ว่าจะ X หรือ X แต่แค่ไม่พูดครับ แต่ขอบคุณนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นโพลแม่พี่เงินแต่ว่าแอปบอกเป็นโพลแม่พี่เงินโอนดูออกครับ โอนจับตาดูอยู่นะครับ อย่าให้ แต่แค่ รู้ ไม่พูด อยากให้แม่ๆพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนอ่ะเปิดโอกาสให้ทำอะไรก็ได้ที่แสดงถึงความเป็นตัวตนที่โดดเด่นออกมา แล้วก็เราจะเก็บข้อมูลอันนั้นอ่ะมาเป็นชื่อด้อมเป็นอะไร ใช่ใช่ เปิดคาแรคเตอร์ตัวเองออกมาให้มันชัด แล้วจะผสมกับเราด้วย กำลังแคสงาน กำลังแคสอยู่ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราพายก๊อฟเลยละกัน เพราะว่าแฟนคลับของพวกผมเนี่ยจริงๆเป็นคนเดียวกันค่อนข้างที่เยอะผมว่าเป็นมูทัลแฟนคลับค่อนข้างที่เยอะอะไรก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การซัพพอร์ตพวกผมเป็นอย่างดีแล้วก็แบบเอ็นดูมากๆเลยแบบเพราะว่าเป็นเรื่องน้องเล็กสุดของซีรีส์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ถ้าไม่มีทุกคนนะครับก็คงจะไม่มีพวกเราอยู่ตรงนี้นะครับ ใช่ครับ ผมขอบคุณมากจริงๆครับ ครับ จริงๆเขา วอลไอ้หนี่ ง่ายๆ ชินเขอไอ้นะ เธออ้ายนะ 新年快乐可爱姐姐新年快乐 วันอันเจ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  โอเคพี่ให้นะ ขอหวยขออะไรอย่างงี้ก็มี จบเลยครับ มา 25อะไรวะ 3มีที่มาด้วยไม่ได้แบบว่าไม่ได้เล่นๆ แต่ถ้าเกิดออกวันนี้เลยก็อย่าลืมแบ่งด้วยนะ